หลายคนก็กังวลว่าพื้นที่จังหวัดเมียวดีจะเกิดภาวะสงครามกลางเมืองขนาดใหญ่เนื่องจากฐานที่มั่นใหญ่สุดของกองบัญชาการกองพลรบที่ 275 และก็กองพันที่ 44 ซึ่งติดอยู่ใจกลางเมืองเมียวดียังมีทหารอยู่มากกว่า 500-600 นายทหารระดับนายพลนายพันพำนักอาศัยอยู่พร้อมอาวุธอยู่จำนวนมากและถ้าเกิดว่ามีการถล่มหรือมีเป้าหมายในการโจมตีกันจริงๆก็อาจจะเกิดสงครามเร็วๆนี้เราวันนี้ท็อปนิวส์นะครับได้มีโอกาสไปพูดคุยกับหนึ่งในแรงงานเมียนมาที่มาทำงานอยู่ที่ประเทศไทยถามคำถามนี้และให้เขาสะท้อนมาว่ากรณีดังกล่าวนี้เป็นอย่างไรและความรู้สึกของแรงงานเมียนมาคนนี้เขารู้สึกอย่างไรบ้างไปฟังกันดูนะฮะครับตอนมันก็กลัวอยู่ที่บ้านตอนนี้ก็คนที่แบบตายกันเยอะครับอ๋อแล้วพวกนี้มีทางบ้านเราก็ติดต่อมาด้วยใช่ไหมเราไม่ติดต่อไม่ติดต่อใช่ไหมแล้วเราทำไงเราจะทำยังไงหลังจากนี้พี่ขอข้อมูลก็ได้ขอข้อมูลหน่อยย่ามันขาวนั่นเด็กเล่นม่านไปเปรียงเดียรับมาปะตากันเลยถ้าก่อนน่าจะตัวเดียรับหมอนี่ตอนนี้เมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วระเบิดเห็นไหมเนี่ยแบบจะมีอยู่จังหวัดนึงแบบเขาทางทหารพม่าเนี่ยเพียงระเบิดทรายเนี่ยหมดเลยเหรอใช่แล้วก็ประชาชนเขาก็หนีกันเนี่ยอย่างพวกเราได้ยังตอนนี้ด้านหมอนเนี่ยเดือดร้อนมากนะครับแล้วก็อย่างที่วัยรุ่นอย่างเราเนี่ยแต่คนที่อายุน้อยๆกว่ายังเป็นวัยรุ่นเขาก็ตามจับอยู่ครับก็ให้เป็นทหารพม่าหมดเลยแล้วเขาทำยังไงกันเขาแก้ปัญหายังไงก็แก้ปัญหาไม่ได้เราก็ต้องหนีครับตอนนี้ก็คนที่หนีก็หนีเข้าประเทศไทยนี่เยอะมากบทเราก็ทราบครับนี่นะครับก็โดยสรุปเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าตนเองรู้สึกหวาดกลัวมากคนที่บ้านตายกันเยอะเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วมีระเบิดลงทหารเนี่ยเคลื่องระเบิดใส่ประชาชนต่างหนีตายตอนนี้คนในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างมากวัยรุ่นอย่างเขาพอทราบข่าวเช็คข่าวกับทางบ้านทราบว่าทางการทหารนี้เริ่มตามมาจับพวกเราก็แก้ปัญหากันไม่ได้ไม่รู้จะทำอย่างไรก็ต่างหลบหนีหลายคนหนีเข้าประเทศไทยกันเยอะมากเท่าที่ฟังจากเพื่อนๆตอนนี้เขาเริ่มหวาดกลัวหลายคนหนีเข้าไร่เข้านาเขาอยู่ที่บ้านไม่ได้ไม่ปลอดภัยเริ่มหวาดระแวงเพราะเห็นทหารตอนนี้ชาวบ้านเริ่มพูดกันแล้วว่าทุกคนทุกข์ใจเป็นอย่างมากส่วนตนเองนั้นก็เป็นห่วงแม่กับหลานที่บ้านนะครับทางด้านของแหล่งข่าวชาวเมียนมารายนี้ยังบอกเรานะครับว่าอยากให้คนที่มีอำนาจในการตัดสินใจหรือคนที่เรียนสูงที่ออกมาพูดคุยกับชาวโลกให้ได้ยินอยากให้ช่วยกันคิดและแก้ปัญหาที่บ้านเราตอนนี้ทุกคนอยู่อย่างไม่มีความสุขในฐานะประชาชนเราอยากเห็นบ้านเมืองเราที่มีความสุขสงบสุขไม่อยากให้มีการใช้ความรุนแรงแต่ยิ่งนับวันก็ยิ่งแย่ลงเพราะคนติดชายแดนกับข้ามมาไม่ได้เขาปิดชายแดนแล้วนอกจากนี้การสื่อสารในบางพื้นที่ก็ถูกตัดขาดเพราะทหารเมียนมาไม่อยากเห็นการสู้รบนะฮะบางคนอยากใช้โทรศัพท์ก็ต้องปีนขึ้นไปบนที่สูงๆเพื่อให้มีสัญญาณในการสื่อสารนะครับตอนนี้หลายฝ่ายก็เป็นกังวลใจแล้วก็ระแวงเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะฮะส่วนเรื่องของการจะกลับหรือไม่อย่างไรเนี่ยต้องเรียนว่าตอนนี้มีแต่คนงานมีแต่คนเมียนมาที่อยากจะหลบหนีออกจากประเทศเป้าหมายหนึ่งก็คือประเทศไทยก็เลยต้องจับตาไปที่รัฐบาลไทยจะรับกับวิกฤตผู้อพยพอย่างไรนะฮะแต่ที่สุดแล้วเนี่ยการวางตัวของไทยท่านนายกก็ยืนยันว่าเราจะวางตัวเป็นกลางกับสถานการณ์นี้เรื่องภายในเขาก็ขอให้ทางด้านเมียนมานะครับได้ไปแก้ปัญหาในประเทศของตัวเองเอาเองแต่เมื่อไหร่ที่เกิดภาวะสงครามมีคนอพยพหลบหนีในฐานะมนุษยธรรมประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันก็คงต้องเข้าไปช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมนะครับผมมีข้อมูล Exclusive นะฮะที่เป็นการรายงานจากแหล่งข่าวนะครับในฝ่ายความมั่นคงเขาประเมินสถานการณ์นะว่าสถานการณ์ตอนนี้นี่มันอาจจะมีเรื่องผลเกี่ยวเนื่องซึ่งเมื่อวานพี่สำราญได้รายงานท่านผู้ชมไปเป็นเบื้องต้นแล้วนะครับบอกว่า
ปฏิบัติการในการเข้ายึดครั้งนี้ซึ่งพื้นที่เมียวดีเนี่ยรู้กันอยู่แล้วว่าเป็นพื้นที่ของหม่องชิดตูหรือว่าพันเอกซอชิดตูนะฮะท่านผบ.กองทัพกะเหรี่ยงแห่งชาติทีมงานเอาวอขึ้นอีกทีก็ได้วอเมื่อวานเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นผบ.กะเหรี่ยงแห่งชาติ KNA นะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นที่ทราบกันดีว่าพันเอกหม่องชิดตูเนี่ยได้ทำงานใกล้ชิดกับพลเอกอาวุโสมินอองไลน์โดยได้รับมอบหมายนะครับให้เป็นผู้ที่ควบคุมพื้นที่จังหวัดเมียวดีโดยเฉพาะเมืองชเวกกโกนะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีบ่อนมีคาสิโนมีแหล่งสถานบันเทิงอยู่เต็มไปหมดนะฮะหม่องชิดตูดูพื้นที่นั้นอยู่พื้นที่นั้นถูกนะขนานนามว่าเป็นสวรรค์ทุนจีนสีเทาซึ่งก็ไม่ต่างจากเมืองเล้าไก่ในเขตปกครองตนเองโกกั้งที่อยู่ตอนบนของรัฐฉานนะฮะเมืองใหม่2แห่งในจังหวัดเมียวดีมีทั้งคาสิโนเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์แล้วก็มีแก๊งคอร์เซ็นเตอร์อยู่ด้วยเมืองใหม่ชเวกกโกอยู่ตรงข้ามอำเภอแม่ละมาดและอำเภอแม่สอดจังหวัดตากมีเฉอเจ้อเจียงนะฮะชาวจีนสัญชาติกัมพูชาเป็นเจ้าของนะครับและเฉอเจ้อเจียงคนนี้เป็นเพื่อนกับเจ้าเหวยนะฮะท่านผู้ชมครับเจ้าเหวยเป็นเจ้าของคาสิโนคิงโรมันที่สปป.ลาวตรงข้ามกับสามเหลี่ยมทองคำนะฮะซึ่งทั้งคู่เนี่ยถูกสหรัฐขึ้นบัญชีดำเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วก็การค้ามนุษย์นอกจากเมืองชเวกกโกก็ยังมีเมืองเคพาร์คนะฮะอยู่ตรงข้ามกับตำบลแม่กุอำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับมีผู้ลงทุนก็คือนายหวันคอกคอยฉายาไอ้ฟันหลออดีตหัวหน้าแก๊ง 14K หมาเก๊าทุกวันนี้หม่องชิดตูควบคุมเมืองใหม่ชเวกกโกส่วนเต็งหวินนะฮะซึ่งเป็นมือขวาของหม่องชิดตูเนี่ยกำกับดูแลเมืองเคพาร์คนะฮะท่านผู้ชมครับด้านบนนะฮะด้านบนขึ้นไปในจุดพื้นที่อันนั้นเป็นจุดที่เป็นที่ตั้งของเมืองชเวกกโกนะฮะนี่นะครับซึ่งพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมันเป็นสวรรค์ของคาสิโนเอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์และมีแก๊งคอร์เซ็นเตอร์อยู่ถ้าท่านผู้ชมจำกันได้นะครับเคยมีข้อมูลที่ทางด้านของแรงงานไทยนะถูกหลอกและถูกเอาไปค้ามนุษย์อยู่ที่เมืองโกกั้งนะฮะเป็นเมืองโกกั้งที่บิ๊กโจ๊กไปช่วยเหลือมานะครับณตอนนั้นเนี่ยทางการจีนรัฐบาลจีนกดดันให้รัฐบาลเมียนมานะครับต้องเข้าไปจัดการในส่วนของพื้นที่ที่กองทัพโกกั้งยึดนะฮะโดยเฉพาะพื้นที่เมืองเล้าก่ายซึ่งแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ระบาดหนักมากแตกทัพหนีพ่ายลงมาที่สุดก็ต้องมาอาศัยเมืองชเวกกโกเป็นที่ตั้งใหม่และก็ดำเนินการเรื่องนี้อยู่ย้อนกันไปนะฮะเมื่อปลายเดือนกุมภาพันธ์ 2567ทางการจีนกดดันหม่องชิดตูให้มีการกวาดล้างแก๊งคอร์เซ็นเตอร์โดยทางจีนได้ส่งเครื่องบินมายังสนามบินแม่สอดมาแล้วครั้งหนึ่งนะฮะเมื่อช่วงประมาณกุมภาพันธ์ 67เพื่อรับชาวจีน997คนที่ตกเป็นเหยื่อแก๊งคอร์เซ็นเตอร์กลับไปดำเนินคดีหลังจากนั้นหม่องชิดตูเปิดเจรจากับผู้นำกะเหรี่ยง KNU และส่งสัญญาณไปยังพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ให้ถอยออกจากเมียวดีและที่สุดกะเหรี่ยง KNU ก็ยึดเมียวดีได้แบบไร้เสียงปืนคือยึดได้โดยระม่อมนะฮะหม่องชิดตูก็ยังปักหลักอยู่ในเมืองใหม่ชเวกกโกคอยประสานงานกับมินอองไลน์และพี่ใหญ่จากประเทศจีนอันนี้คือทีมฝ่ายความมั่นคงรายงานพิเศษก่อติดแล้วก็ทำรายงานเรื่องนี้ที่สุดแล้วเนี่ยนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องการที่อยากจะให้ทางด้านของเมืองคาสิโนหรือผลประโยชน์ต่างๆนี่มันคงอยู่นะฮะอยู่ในอำนาจของกะเหรี่ยงเพื่อดูแลต่อตรงนี้ใช่หรือไม่ซึ่งต้องติดตามสถานการณ์นำมารายงานท่านผู้ชมกันต่อไปนะครับจับตามองกันตรงนี้นะฮะว่าแล้วสถานการณ์หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรนี่คือพันเอกหม่องชิดตูอย่างที่เราบอกพื้นที่ข้างบนนะฮะเมืองชเวกกโกดูแลตรงนี้อยู่แต่ที่สุดแล้วณตอนนี้จากเคยที่ทำงานกับรัฐบาลทหารเมียนมาวันนี้กลับมาร่วมกับทางกองกำลังกะเหรี่ยงนะครับเปิดพื้นที่แล้วก็มีการผลักดันให้เอาทหารจากกองทัพทหารเนี่ยกลับไปในพื้นที่หรือไม่อย่างไรนะครับเรามาติดตามกันต่อว่าวันนี้สิ่งที่พี่น้องประชาชนเขาเครียดที่สุดจะเกิดอะไรอย่างไรขึ้นผู้สื่อข่าวที่แม่สอดนะครับรายงานว่าจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวัน
ที่ 5 ที่ผ่านมาแล้วก็วันที่ 7 ที่มีรายงานว่าเครื่องบินมาลงเนี่ยนะครับหลายคนก็กังวลว่าพื้นที่จังหวัดเมียวดีจะเกิดภาวะสงครามกลางเมืองขนาดใหญ่เนื่องจากฐานที่มั่นใหญ่สุดของกองบัญชาการกองพลรบที่ 275 และก็กองพันที่ 44 ซึ่งติดอยู่ใจกลางเมืองเมียวดียังมีทหารอยู่มากกว่า 500-600 นายทหารระดับนายพลนายพันพำนักอาศัยอยู่พร้อมอาวุธอยู่จำนวนมากและถ้าเกิดว่ามีการถล่มหรือมีเป้าหมายในการโจมตีกันจริงๆก็อาจจะเกิดสงครามเร็วๆนี้นะครับในพื้นที่นักวิเคราะห์ทางทหารนะครับเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าหากกลุ่มต่อต้านเปิดการโจมตีฐานที่มั่น 275 กับกองพัน 44 ที่เมียวดี เชื่อว่าทางการทหารเมียนมาจะใช้กองกำลังทางอากาศยานบินตอบโต้อย่างหนักและเมียวดีจะกลายเป็นศูนย์กลางการสู้รบครั้งใหญ่ที่สุดเนื่องจากเมียวดีมีราษฎรประมาณ 300,000 โอกาสลุกลามไปยังเขตปกครองกลุ่มจีนเทานะซึ่งอาจจะมีผู้เสียชีวิตผู้ได้รับบาดเจ็บล้มตายจำนวนมากและจะมีผู้ที่อพยพหนีข้ามฝั่งมาที่แม่สอดประมาณสัก 150,000 คนเป็นจุดรับหน้าด่านนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่นักวิเคราะห์นะเขาก็สื่อส่งสัญญาณมานักข่าวในพื้นที่ก็เกาะติดสถานการณ์แล้วก็รายงานมานะครับถ้าท่านผู้ชมจำกันได้นะฮะว่ารัฐบาลเมียนมาได้มีการประกาศช่วงต้นปีที่ผ่านมากฎหมายรับราชการทหารของประชาชนที่จะเริ่มมีผลนะตั้งแต่ที่ออกมาตั้งแต่ปี 2010 เริ่มมีผลบังคับใช้ก็วันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาระเบียบการเกณฑ์ทหารดังกล่าวครอบคลุมถึงพลเมืองชาวเมียนมาทุกคนโดยชายที่อายุตั้งแต่ 15 ปีถึง 35 ปีและหญิงอายุตั้งแต่ 18 ปีถึง 27 ปีต้องเข้ารับราชการเป็นทหารนะฮะอย่างน้อย 2 ปีสามารถขยายระยะเวลาประจำการได้สูงสุดถึง 5 ปีภายใต้คำสั่งสถานการณ์ฉุกเฉินหากใครฝ่าฝืนมีคำสั่งต้องลงโทษจำคุกสูงสุดถึง 5 ปีนะฮะอันนี้กระทรวงกลาโหมของเมียนมาเตรียมประกาศรายละเอียดเพิ่มเติม